วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวน้ำตกแม่สานะครับก็อยู่ในเชียงใหม่นี่แหละครับง่ายๆใกล้ๆวันเสาร์นะครับก็มีร้านเปิดอยู่หลายร้านนะครับมีพวกของกินแล้วก็เสบียงสำหรับไปนั่งเที่ยวที่น้ำตกจะรอนาราซื้อชามุกเอาแหนมหมกเอาแหนมหมกหนึ่งแล้วอะไรอีกไก่ร้อนๆนี่เลยไก่ร้อนๆข้าวเหนียวเนาะข้าวเหนียวดีกว่าข้าวเหนียวลูกมากี่คนเนี่ยแม่อาจารย์ให้เอาข้าวเหนียวแค่เอาข้าวเหนียวแค่20 บาทก็พอแม่อะไร5 บาท20 บาท20 บาทนี่ไปเลยไหมถุงนี้25 บาทได้ครับเดี๋ยวอาจารย์ให้ลูกน้ำอะไรลูกมีหรือยังมีแล้วครับเดี๋ยวแม่มีจานให้เรานี่มาครับมาสั่งอาหารร้านนี้ครับสั่งอาหารแล้วเขาแถมเสือฟรีนะครับถ้าไปน้ำตกแม่สาตอนนี้ผมอยู่ที่น้ำตกแม่สาครับพาเพื่อนมาเที่ยวนะครับเพื่อนมาจากต่างจังหวัดก็เลยพามาเที่ยวเอาอย่างเห็นครับอันนี้ร้านค้าก็เปิดเสาร์อาทิตย์เปิดหลายร้านเลยครับเนี่ยอะไรอีกลูกแหนมได้แล้วเดี๋ยวแม่เวฟให้น้องได้1 อันแล้วลูกเอาไปแล้วแม่อยากเอาส้มตำเหรอก็นึ่งได้เลยลูกแม่เอาใส่ตะกร้าเลยส้มตำส้มเอาตำหยางตำไทยบะเพ็ดบ่ตำปูปลาไหมเอาปูปลาก็ได้บะเพ็ดเนาะเปรี้ยวหวานเอาเผ็ดปานกลางเลยเอาขนมอย่างเลือกดูเลยค่ะเพ็ดพอดีแน่นอนลูกนอกครับต้องเพ็ดนักเนาะครับมีอะไรน่ากินมันนั่งในร้านก่อนก็ได้จ้ะมีไอ้ซื้อนี่มาของนาราอ๋อซื้อให้เด็กน้อยจ้ะซื้อให้เด็กน้อยรอส้มตำใช่ไหมมีอย่างลูกมีแล้วครับก็สั่งของร้านป้านะเดินขึ้นไปตำบลนี่เลยร้านป้าชื่ออะไรครับร้านป้าเพนร้านแม่เพนร้านแม่เพนถ้าอร่อยเดี๋ยวโฆษณาให้เลยเนี่ยครับผมร้านแม่เพนอยู่ตรงน้ำตกแม่สาสั่งส้มตำมาเดี๋ยวลองไปชิมนะว่าอร่อยไหมก็อากาศดีครับต้องคอนเฟิร์มว่าอากาศดีนะครับทางขึ้นมาก็สะดวกสบายผมเคยมาที่น้ำตกแม่สาเนี่ยน่าจะ15 ปีที่แล้วนะครับแต่อยู่ย้ายมาที่เชียงใหม่10 ปีแต่ก็ไม่เคยมานะครับระหว่าง10 ปีนี้ครับนี่เป็นครั้งแรกถ้าเพื่อนไม่ได้แบบอยากจะไปหาบรรยากาศน้ำตกดีๆก็ไม่ได้มานะครับทำไมพามาเที่ยวที่นี่ครับเพื่อนก็มีอะไรที่น่าเพราะว่ามันอยู่ที่แถวแม่ริมมันมีสวนดอกไม้ไงถ้าเราเล่นน้ำตกแช่เท้าที่น้ำตกอะไรเสร็จก็เดี๋ยวเราก็ไปหาอะไรทานในเส้นนี้มีตอนแรกว่าจะไปดอยอินทนนท์นะครับไปน้ำตกแม่ยะแต่ทีนี้คิดว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรตรงนั้นหรือไงก็มีครับแต่ว่าถ้าเรามองว่าตอนเย็นๆเราอาจจะหาสถานที่ถ่ายรูปกับสวนดอกไม้ก็เลยคิดว่ามาที่น้ำตกแม่สาที่แม่ริมได้ดีกว่าถ้ามาฝั่งนี้มันก็จะได้แบบดูอะไรหลายๆอย่างใช่ไหมครับใช่เห็นได้มากกว่าประมาณนี้ดีมากเลยแต่ก็เดี๋ยวปลายเดือนนี้ก็มีนี่เดือนธันวาเนาะปลายเดือนก็จะมีญาติมาจากต่างจังหวัดก็คงดีแต่อยากไปดูน้ำตกแม่ยะอยู่เพราะว่ามันสวยเป็นน้ำตกที่สวยมากนะครับใช่ไหมเพื่อนผมก็เคยไปมาแล้วนะครับตกแม่ยะโตจำไม่ได้แล้วครับนานมากนาราก็อยากมาเมื่อเช้าตื่นเต้นถามว่าลุงตู่ทำไมตื่นสายจังวันนี้เมื่อคืนดูบอลเมื่อคืนแอบผิดหวังครับร้องไห้กับฮอลแลนด์เตะกับอาร์เจนตินาแพ้แล้วลืมหมดเลยแพ้แล้วลืมไงไม่ใช่แพ้แล้วพาแพ้แล้วลืมเมื่อคืนฮอลแลนด์แพ้นะครับเชียร์ฮอลแลนด์กันตีห้าจัดไปแล้วตื่นสายเลยบอกนาราลุงตู่ตื่นสายอาจจะดูบอลเมื่อคืนนี้ถ่ายรูปไม่ถูกมันน่ารักที่ถือตะกร้าโอเคไปชมบรรยากาศด้วยกันนะครับที่น้ำตกแม่สาช่วงเดือนธันวาคมฮะขึ้นไปข้างบนเหรอข้างล่างนี้ก็พอแล้วจะขึ้นไปข้างบนก็ได้แต่พันนาราขึ้นไปพันนาราไปใช้พลังกี่เมตรดูนะกี่เมตรอะ200 เมตรเหรอ300 เมตรที่เราไปกันอ๋อขึ้นไปข้างบนอีกเหรอไกลอยู่เดินไกลมากแล้วเมื่อกี้พี่ชุดเมื่อกี้นี่เขาลงมาจากไหนวะเขาลงไปทั้งหมดเขาไปไม่ถึงเขาบอกว่า6-7มันสวยเพราะมันแบบชิลไงนะมันจะสวยไงนาราไปเดินป่าที่
ลำพูนมาได้ยินเสียงน้ำตกแล้วแบบรู้สึกสดชื่นมาก อันนี้4-5มันใกล้ไง ชั้นที่ห้า ไกล นี่เลยวังเท้าพรหมามันมีทางข้ามไปเหรอแม่ บอกว่าอยู่ที่ เหรอชั้นที่ห้าแล้วโอ้สวยเป็นหน้าฝั่งนู้นไหมผ่านขั้นที่ห้านะครับ ชั้นที่ห้าเดินไปเรื่อยๆว่าจะเดินอ้อมไปนั่งอีกฝั่งหนึ่งเห็นตรงนี้มุมสวยมาก ชิลมากนะครับ อากาศก็ดีวันนี้เสบียงก็พร้อมขนมกรุบกริบก็มีเดี๋ยวไปดูว่านาราจะนั่งตรงไหนอ๋อตรงนี้มีมุมนั่งสวยๆเยอะเลยรอบไปนู่นแล้วตามรอยเสด็จพระพาทอ๋อลอดใต้นี้ไปเนี่ยใต้ ตอนนั้น ศาลา บ้างไหมหรือมากันแค่พวกเรา สายแอดเวนเจอร์โหสวยดีครับตรงนี้สะพานก็สวยแล้วก็มาถึงง่ายมากนะครับคือขับมาง่ายมากที่นี่ครับขึ้นมาแล้วก็สวยแล้วก็เป็นจุดที่พักผ่อนหย่อนใจได้สบายๆแม่นั่งนี้เหรอนั่งนี้ตรงนี้แหละหาจุดนั่งสองแม่ลูกนาราบอกน้ำเย็นมากนะครับเดี๋ยวลองดูโอ้เย็นเจี๊ยบเลยนาราคนนะข้างบนนี่เย็นเจี๊ยบเลยรอกลัวพ่อตกเหรอลูกก็ย้ายจุดนั่งนะครับเพราะว่านาราลงไปด้านล่างนะครับบอกตรงนั้นวิวดีกว่าผมก็กำลังนั่งเมาส์กับเพื่อนอยู่เลยนะครับเดี๋ยวลงไปข้างล่างตามนาราสวยดีครับนี้เป็นเหวนิดนึงลงไปข้างล่างดูครับเหวลงไปนิดนึงข้างล่างช่วงที่น้ำป่าหรือว่าช่วงที่หน้าฝนตกหนักๆนี่น่าจะน่ากลัวอยู่นะครับเพราะว่าน้ำน่าจะเยอะมากได้ยินบ่อยนะว่าช่วงหน้าฝนนี่แถวนี้น้ำป่าไหลหลากน่ากลัวพอสมควรนักท่องเที่ยวมาเยอะมากครับชาวต่างชาติเข้ามาเยอะลุงคนนี้ถ่ายรูปสวยขอบของลงไปข้างล่างว้าว
ปลี่ยนองศาในการชมน้ำตกเล็กน้อยน้ำตกแม่สาช่วงนี้นะครับเพราะว่าน้ำโอเคนะครับน้ำไม่เยอะมากกำลังดีในการมาปิกนิกว้าวโอ้เย็นเลยอ่ะ น้ำลงมาน้ำตกลงมาที่ด้านล่างเลยทำให้รู้สึกเย็นสบายเลยตรงนี้ตรงนี้มันให้อารมณ์ที่ดีกว่าเพราะว่าลมจากน้ำตกมันปะทะร่างกายปะทะหน้าตรงนี้แบบแต่ตรงนู้นมันก็ฟิลชิลกว่านะ เหรอ ใช่ นี่ไงไปนั่งกระจกนั่นไง เอาเสื่อมมานี่เลยเอาเสื่อมมานี่เลย อันนี้ทำแข้งนะเหรอ มันปะทะลมดีนะ ข้ามน้ ข้ามน้ำข้ามทะเลำตัวเองเลยนะ ชิลขนาดนี่เลยปูเสือว้าชิลขนาดอย่างเงี้ยเห็นไหมโอ้โหตรงนี้มันได้คืออารมณ์กว่าเพราะว่ามันแบบลมของน้ำมันพัดเข้ามาหาเรามันเย็นนะรู้สึกว่ามีแอร์มากโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมเดินย้อนขึ้นไปด้านบนดูนะครับว่ามีอะไรน่านำเสนออีกไหมนะครับสำหรับหลายๆคนที่อาจจะกำลังตัดสินใจมานะครับเพราะว่าในเชียงใหม่มีน้ำตกหลายที่เนาะน้ำตกที่เป็นซิกเนเจอร์สวยๆก็มีหลายมุมเลยครับเดี๋ยวผมมาแนะนำนะครับว่าที่น้ำตกแม่สาเนี่ยเหมาะไหมนะครับสำหรับการมาพักผ่อนหย่อนใจสวยดีนะครับสะพานตัดข้ามน้ำตกเดี๋ยวผมลองเดินไปมุมใกล้ๆตรงก็จะเป็นขั้นที่7หรือ8นี่แหละฮะไปชมดูความงามนะครับของน้ำตกแม่สาด้านบนกันนี่ต้องรอดข้างบนน่าจะเป็นศาลาสำหรับพักผ่อนครับแต่ว่ามันเก่าและทรุดโทรมมากๆเลยธรรมชาติบำบัดดีนะที่นี่นะตอนนี้กลางวันเลยนะครับประมาณแดดเนี่ยแบบตรงหัวเลยฮะแต่ก็ร่มรื่นมากๆอากาศสบายนักท่องเที่ยวเดินเข้ามากันแบบไม่ขาดสายเลยนะเข้ามาตลอดเลยโอ้ตรงนี้เป็นละอองสวยดีนะละอองน้ำตกไปลองดูนะตรงนี้ว้าวดูดิครับอ๋อนี่ตกเลยนะครับโอเคลุยไปด้านบนต่อนะเดี๋ยวเราลองขึ้นไปด้านบนต่อนะว่ามีอะไรน่าสนใจนะครับแต่หลักๆเลยก็คือแบบมันก็มีหลายขั้นเนาะหลายจุดที่น่าแบบนั่งพักผ่อนนะครับแล้วก็เดินศึกษาเส้นทางธรรมชาติชื่นชมธรรมชาติดีมากโอเคขอดูทางนี่นะฮะทางนี่เลยช่องเล็กมากเลยเห็นหรือเปล่า
รอให้ เข้านิดเดียวเองเดินผ่านขึ้นไปว้าวตรงนี้ก็สวยนะครับสวยดีโอเคเขาก็มีจุดนะครับห้ามลงเล่นน้ำบริเวณนี้น้ำน่าจะแรงน้ำแล้วอาจจะลึกเดี๋ยวผมเดินขึ้นไปอีกขั้น2ขั้นนะครับลองชมดูว่าเส้นทางตรงนี้นะครับก็มีชาวต่างชาตินะมารีแลกซ์นะครับมานอนอาบแดดมุมอาบแดดดีมากๆนะครับแดดหน้าหนาวก็ไม่ใช่ว่าจะแรงแบบเพราะว่ามันยังได้ร่มของต้นไม้เดี๋ยวผมเดินขึ้นไปข้างบนมีกาแฟขายไหมแถวนี้ ไม่มีเนาะมีแต่ด้านล่างนะเมื่อกี้เห็นเพื่อนดื่มแล้วโอเคแต่วันนี้เกินลิมิตไปแล้วครับผมดื่มกาแฟวันหนึ่งก็3 แก้วนะครับปกติ2บางวันก็3นะเช้าสายแล้วก็เย็นตรงนี้ก็มีจุดสวยถ่ายรูปสวยเหมือนกัน เห็นน้องยืนถ่ายอยู่นะสวยอยู่เดี๋ยวผมเอาบ้างโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเดินขึ้นไปอีกจุดหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าด้านบนจะมีอะไรระวังลื่นแต่ช่วงนี้คงไม่ลื่นเพราะไม่มีฝนเลยนะครับคือตอนนี้มันเข้าหน้าหนาวแล้วเราเดินขึ้นไปอีกจุดหนึ่ง น้ำลายเริ่มเหนียวแล้วนี่เป็นจุดที่8นะครับผาเงิบอยู่ด้านบนมีนักท่องเที่ยวนอนกันพักผ่อนหย่อนใจสบายดูจุดนี้กันนะครับว่ามีอะไรโอ้มุมนี้ก็สวยมากเลยสวัสดีครับมุมนี้สวยเลยอ่ะน่ามานั่งแต่ว่าเป็นสูงแล้วนักท่องเที่ยวก็อาจจะไม่คิดว่าตรงนี้จะมีมุมที่สวยแต่นี้สวยครับสวยเลยแหละรูปก่อนผมสรุปเลยนะครับว่าจุดตรงด้านบนเนี่ยนะครับน้ำตกสวยนะครับสวยมากเลยแล้วก็แรงด้วยนะครับแรงมากเลยจุดนี้อันตรายแน่นอนนะครับห้ามเล่นน้ำเลยจุดนี้ไปก็มีป้ายเตือนว่าระวังหินหล่นนะครับคงไม่แน่ใจว่าตรงทางตรงข้างบนนะครับมันมีทางเดินที่ขึ้นไปอีกด้านบนสูงเท่าไหร่นะครับผมเองคงจะหยุดตรงบริเวณจุดนี้นะครับเพราะว่ายิ่งเดินขึ้นไปข้างบนก็เริ่มไม่มีนักท่องเที่ยวแล้วนะครับนักท่องเที่ยวก็จะมาอยู่ตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์เหมือนกันนะครับสรุปว่าน้ำตกแม่สาควรมาเที่ยวมากเลยนะครับพาครอบครัวมาพักผ่อนหย่อนใจในช่วงวันหยุดนะครับหรือว่าวันเทศกาลนะครับหรือว่าช่วงปีใหม่ก็ได้เนาะกลางวันก็มาพักผ่อนที่นี่นะครับกลางวันแล้วตอนกลางคืนก็ไปเคาน์ดาวน์ในเมืองผมหยิบอะไรมา
วยมากนะครับ ก็เพื่อนๆที่มาเชียงใหม่มาเที่ยวเชียงใหม่ก็อย่าลืมนะครับมาแวะมาพักผ่อนที่น้ำตกแม่สานะครับ สรุปแล้วว่าแนะนำนะครับมากๆโอเคครับเดี๋ยวเราเดินกลับลงไปหาดารากันสายคงรอแล้ว เพราะว่าดูอากาศก่อนนะครับถ้าวันนี้เดี๋ยวถ้าฝนไม่ตก หรือว่าอากาศโอเคขณะนี้นะครับก็จะขับรถพาเพื่อนไปเที่ยวชมสวนดอกไม้อีกจุดหนึ่งนะครับเพราะว่าเพื่อนมาทำธุระที่เชียงใหม่ประมาณ7 วันแต่ว่าหลังจากวันจันทร์ก็เขาติดธุระนะครับยาวไปถึงวันศุกร์เลยก็จะไม่มีเวลาลมลื่นนะครับเหมาะสำหรับการออกกำลังกายเหมือนกันนะครับเดินออกกำลังกายเดินให้เหงื่อออกพอร้อนมากก็ลงน้ำเล่นน้ำเลยนะครับที่น้ำตกนะโอเคครับเดี๋ยวผมเก็บบรรยากาศอีกสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวแล้วเราก็move on ไปอีกที่หนึ่งนะครับลองไปชมสวนดอกไม้แต่ตอนนี้มันเหมือนจะมีครึ้มๆนะมีเมฆมานิดนึงเดี๋ยวเราไปรีบ move on จากตรงนี้แล้วก็ไปสวนดอกไม้ที่แม่ริมกันดีกว่านะครับดูเด็กคนนี้สิหนาวไหมเนี่ยหนาวไหมลูกหนาวเต็มที่ดูเพื่อนผมกำลังแบบเอนจอยกับชีวิตมาก เอนจอยน้ำตกธรรมชาติภูเขาจะหลับเหรอ ตอนแรกนึกว่าน้ำบริเวณจุดที่4เนี่ยนะครับที่3หรือที่4เนี่ยนะฮะมันลึก ตอนนี้ผมเห็นฝรั่งนะครับ3 คนเนี่ยเขาเดินลงมาเอ้ามันไม่ลึกนี่ ให้ลองเดินบ้างครับมันไม่ลึกจริงไม่ลึกจริงนะครับดูดิครับแค่ถึงหน้าแข้งเท่านั้นเองนะครับดูเหมือนมันจะลึกแต่มันไม่ลึกนะครับมันก็สามารถเดินเข้าไปหลังม่านน้ำตกกันได้เลยนะครับดูดิครับแบบตรงนี้มีอะไรเลยตื้นสุดแต่ก็ต้องระวังครับเพราะว่าเห็นเศษแก้วแล้วต้องระวังมีเศษแก้วคนมาดื่มก็ทิ้งขยะลงมาอาจจะทำให้แบบแก้วอะไรแตกได้นะครับต้องไปวางข้างบนนิดหน่อยหรือว่าวางหลบๆไว้โอเคสวยดีฮะเดินเข้าไปได้นะครับตรงนี้เห็นไหมครับเดินทะลุเข้าไปได้เลยแต่ผมไอ้โกโปรมันใส่เมเดียมอสผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเปิดช่องไหนบ้างกลัวน้ำมันเข้าไปในโกโปรแต่มันเดินเข้าไปได้ว้าวมากเก่งเสียงสุดยอดเก็บแล้ว
จุดนี้ลงมาเดินเล่นได้นะครับสบายน้ำไม่ลึกเลยตอนแรกแบบแอบนึกว่าเอ๊ะตรงอ่างตรงบริเวณอ่างตรงเนี้ยมันลึกมากแต่พอเห็นเสาฝรั่งเมื่อกี้3 คนเดินมาอ๋อถึงบางอ้อแล้วมันนี่เดมูฟออนต่ออะไรนะอันตรายมากเลย อันตรายมากเลยเหรอ มาดูทางดิครับนี่คือทางรัดนะครับ ทางรัดก็ไปไหนเลยมีทางไปแต่ทางรัดมีเสาให้อยู่เลยคือเราเดินพยายามที่จะไปกลับไปถึงรถที่เร็วที่สุดแต่ว่ากลับแบบทางนี้คงจะมีทางเดินออกมานะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่มันทางเดินลงไม่ได้แต่มันอ้อมไกลมากนะครับอีกฝากหนึ่งทางเลยดีไม่เดินอยากได้แอดเวนเจอร์เนี่ยลงไปข้างล่างนู่นเลยนะครับแล้วก็ไปอีกประมาณเป็นกิโลนะครับกว่าจะถึงสะพานข้ามไปที่ร้านจอดรถสรุปแล้วเดินกลับทางเดิมทางที่เรานั่งเล่นแล้วก็ข้ามสะพานไปลานจอดรถบอกเพื่อนอย่ามาทางนี้นะ อย่ามาทางนี้นะครับโอ้โหขอบคุณมากนะลูกโอ้นาราบอกพ่อเหนื่อยพัดใหญ่ระวังทางเขาลูกบอลลูนจะขึ้นแล้วเนาะสวัสดีช่วงเย็นอีกครั้งครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับผมมาที่งานเกษตรนะครับของมช.นะครับก็ตอนแรกว่าจะไปสวนดอกไม้แต่นี้ว่าสวนดอกไม้อ่ะมันดูยังไม่เต็มสวนมันยังบานไม่เต็มสวนเท่าไหร่นะครับก็เลยตัดสินใจว่าทางกลับบ้านนะครับผ่านงานเกษตรมช.ก็เลยมาเดินเที่ยวงานเกษตรนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็คงหาอะไรทานแถวนี้มีของแบบเกี่ยวกับพวกเกษตรเยอะต้นไม้ขายนะครับผลไม้ขายของกินนะครับแต่ที่หลักเลยคือเรามาหาของกินนี่แหละครับนะก็เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศในงานนะครับว่าที่งานเกษตรมช.นะครับเขาจัดรู้สึกว่าจัดยิ่งใหญ่มากนะครับเพราะมันกว้างมากเลยต้องนั่งรถแบบนั่งรถที่เขามีไว้บริการนะครับตามจุดต่างๆแล้วก็จะมีพวกของขายเยอะนะครับมากๆเลยแต่เราหาบูธของดื่มของทานในแถวๆนี้นะครับเขากำลังแบบเอาบอลลูนขึ้นตรงนี้นะเดินตรงนี้ไปอ๋อนี่เขาก็แบบจุดบริการให้นักท่องเที่ยวนอนก็ได้นะเว้ยนั่งก็ได้นอนก็ได้แล้วก็สะพานลงหายใจครับมีการรณรงค์การลดการเผาผลิตภัณฑ์ดินปลูกที่ได้จากใบไม้ครับปุ๋ยไส้เดือนวิวสวยมากฮะวิวสวยเนี่ยชื่อในเรื่องให้ความรู้ต่างๆครับแล้วก็ในงานครับก็มีการเวิร์กช็อปครับทางส่วนนี่เขาก็จะมีเรือนะครับแล้วก็มี ATV มอไซค์วิบากนะครับเอาไว้บริการอย่างเรือนี่บริการครึ่งชั่วโมง400 บาทราคาโอเคไหม400 บาทเนี้ยครึ่งชั่วโมงก็ขึ้นอยู่ว่าความพอใจนะพอใจจะจ่าย400 บาทมันมีมอเตอร์ไซค์วิบากด้วยน่าเล่นมากเลยนะเมื่อกี้ที่น้องคนนั้นขี่ไปฝั่งนู้นอยู่คนนึงโอ้มีทุ่งทานตะวันด้วยนะตรงนั้นนะต้องไปทุ่งทานตะวันโอ้ทุ่งทานตะวันด้วยโอ้นี่มีทางโอ้สุดยอดเลยสุดยอดมากก็งานนี้มีทุกปีป่ะครับงานแบบนี้ไม่แน่ใจนะอาจจะมีทุกปีหรือเปล่านะเนี่ยครั้งที่10น่าจะมีทุกปีแหละมันใหญ่มากเลยนะครับใหญ่มากใช่เนี่ยเขาก็มีรถแบบรถไฟฟ้าบริการนะเวลาจะขึ้นแล้วเวลาอย่าไปให้อาหารแพะจะไม่ให้อาหารแพะนี่อะไรอ่ะโดนแล้วก็ตุกมีโดนเกษตรแล้วก็มีการแสดงนะครับการขี่ไก่ขี่ม้าเหรอ
สวยดีอ่ะสวยมากเลยไปดูป่ะลูกขี่ม้าเหรอนาราจะขี่ม้าเหรอลูกฮะวิวสวยนะ แล้วก็ไปนั่งกินริมบึงนั่นแหละ นี่เขามีบริการขี่ม้าด้วยนะครับขี่ม้าถ่ายรูป50 บาท100 บาทให้อาหารมา50 บาทหมดไปแล้ว100 บาทแค่100เหรอ ใหญ่มากอ่ะ น้องตัวเล็กนี่ขี่ม้าได้ไหม ได้ค่ะ ขี่ถ่ายรูปอย่างนี้เหรอเท่าไหร่100โอ้ไม่พอใจ ขี่ถ่ายรูปถ้าขึ้นขี่ตรงนี้ไม่ได้เดินไปไหนก็50 บาทค่ะ แล้วเดินอ่ะ ถ้าเดินไปตรงนู้นจะ100 บาท หรือเดินมาทางนี้วนรอบทุ่งทานตะวันจะเป็น200 บาทค่ะ เอาแค่เดินแค่แม่ให้เดินรอบ100เดินไปกลับนี่100ใช่ไหม เดินไปอย่าง200ค่ะ ถ้าไป100จะไปตรงจุดน้ำ แค่เดินไป100เดียวตรงนี้ได้ไหมไม่ต้องวนอ้อมทุ่งทานตะวันนะครับ พอแค่เดินไปถึง อย่างเมื่อกี้ที่เขาวนไปอย่างเงี้ยเพราะถ้าอย่างนั้นเป็น200อะค่ะ เหรอ ใช่ ก็เดินไป100เดียว เดิน100เดียวจะไปน้ำหนึ่ง ขี่ม้าไปได้นะได้ เดินน้ำ ใช่ ไปขี่ม้า100เดียวนะคะ ตอนนี้ไม่แน่ใจจริงๆไม่นะคะ ใช่ได้ขี่ม้าได้ขี่ม้าอยากขี่ได้จะขี่ม้าทำไมถึงอยากขี่ม้าลูกเอายืนใกล้ๆสัมภาษณ์ดิทำไมอยากขี่ม้า หนูเคยกลัว ลูก มาแล้ว ตอนนี้หนูอยากขี่ม้า อยากขี่ม้า หนูเคยกลัวมามาก หนูเคยกลัวม้ามากเลยอยากชนะใจตัวเองอย่างนี้เหรอ ตอนนี้หนูไม่กลัวม้า จริงเหรอ ตู่เราถ่ายรูปให้ ตู่ขี่ม้าไม่ตู่ถามลุงตู่ขี่ม้าหนู อย่าเลยเดี๋ยวขาม้าจะหัก ลุงตู่ไม่ลุงตู่ตู่ ไหมลุงตู่ลุงตู่ เดี๋ยวให้เป็นคิวที่ 6 นะคะ ตอนนี้ถึงคิวที่ 4 แล้ว น้องอยู่ที่6ที่นั่งน้องว่าให้คุณพ่อ นาราได้คิวที่ 6 ครับเดี๋ยวขี่ม้า แม่ไปโดนอาโมดแม่ไปโดนอาโมดดูนะ ดูอะไรอ่ะเหรอนี่ไงตรงนู้นน่ะมีของกินสวยมากนะครับขับผ่านเกือบทุกวันไปแม่เหี่ยตลาดสดแม่เหี่ยแต่ไม่ได้ขับเข้ามาแถบนี้ครับถ้าไม่มีงานก็ไม่ได้เข้ามาไม่มีโอกาสได้เข้ามาดีมีงานนี้ได้นักท่องเที่ยวได้แบบมาเที่ยว อะไรนะ เราต้องเช่าจักรยานขี่ เช่าจักรยานขี่พ่อไม่ได้เอากล้องมาก็เลยแบบเอาแค่100เดียวพอ แล้วพ่อไปตามลูกใช่ไหม เดี๋ยวพ่อเดินตามดูก็มีกาแฟด้วยแม่ตรงนั้น อุ้ยไปสิป่ะหรือว่าจะไปหาของกินพ่อเฝ้าลูกนี่แหละ นึกตรงนู้นเดี๋ยวเดินไปด้วยกันแต่แป๊บเดียว100เดียวก็ไม่เท่าไหร่แป๊บเดียว นี่มีกาแฟ ขึ้นคิวที่ 6 ครับนารารอคิวแป๊บนึงขี่ม้านางอยากขี่ม้า มันสวยโอ้ลูกชิ้นท้องสุกนารากินเปล่าลูกดื่มอะไรไหมกาแฟปะนม แม่ไม่เอาแล้ววัดดอยคำ สวยเนาะ ไปบ้าง ฮะ จะพาเขาไปพ่อวัดดอยคำ เคยไปแล้ว ไม่เคยตู่ไม่เคยไป ไปกับนุช เหรอเรื่องวัดดอยคำเนี่ยด้านบนนี่เป็นวัดดอยคำนะครับวัดดอยคำนะครับที่คนชอบขึ้นไปกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบฮะอยู่ติดกันเลยสวยมากบอลลูนก็กำลังขึ้นเดี๋ยวต้องไปเช็คว่าบอลลูนเท่าไหร่ค่าขึ้นบอลลูนเท่าไหร่กว้างมากเลยครับนี่กว้างมากสวย
วยดี อะไรนะ ไปขึ้นบอลลูนกันไหม เนี่ยมันขึ้นเราแบบมีอากาศแค่นี้แล้วก็ลงมา เออ สวยดีอ่ะ สวยดี แสงมันซ้อน นั่นอันตราตัวขาวฮะ จะไปตรงเส้นไหนดีคะ ถ้าทันตะวันจะ200 บาท แม่น้ำ100 บาท 100ไม่ ได้ ได้ ค่ะได้ถ่ายรูปได้ไหม ได้ลูก ตรงไหนคะ แม่น้ำด้านนู้นเนอะระวังท้ายมานะคะ ระวังท้ายมาหลบพี่ม้าหน่อยนะครับพี่กับพ่อก่อนไปกับพี่เขาโอ้ม้าตัวนี้สวยมากเลย สีขาวหางสีแบบอุ้ยอ่ะสวยป่ะเคยขี่ไหมคะไม่เคยครับ ถ้าเดินไปที่ริมน้ำอ่ะ100 บาท ไปริมน้ำนะครับได้ สนใจถ่ายรูปอยากได้ภาพโปรก็ไปเลยแจ้งได้รูปไปละ50 บาทแล้วก็ถ่ายเรื่อยๆแต่ว่าเรามาเลือกรูปเล็ก เวลา exciting มาก เดี๋ยวติดต่อตรงคาเฟ่ ม้ามองแม่เหรอ ได้ก่อนกินมั้ยได้ก่อนมากิน ขอด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับอย่างนี้2 วันนะครับเราในวันที่ 10แล้วพฤศจิกายนถึงวันที่ 12นะฮะ มันเดินเร็วจัง จับไปดีนะลูก เดินเร็ว ว้าว สวยจังเลย ทำอย่างก็ขี่ม้าเป็นนะล่ะ ชอบเหรอลูก โนเบลน่ารักมากเลยลูก ตา2 ชั้นด้วยผมว่าเดินตามโนเบลก่อนผมว่าตาลาไม่กลัวด้วยอ่ะ เยี่ยมไปเลย คนตาราไม่กลัวอย่างเจ๋งเลยอ่ะ โหวิวก็สวยนะ วิวข้างหลังแบบวิวดอยสุเทพ โอเค ย่าก่อนกินย่าแป๊บนึง กินหญ้า ให้โนเบลกินหญ้าก่อน ว้าว คุณภาพได้ชีวิตของสหกรณ์การเกษตรกระทรวงป่าจำกัด โนเบลกินหญ้าเลยนะ นอกจากนั้นมีนมแพะ ว้าว ได้ชาวผ่านกระบวนการพัฒนาร่วมกับคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ โดยเป็นนมแพะที่มีคุณภาพและมีมาตรฐานการผลิตผลิตภัณฑ์จำหน่ายนะคะ หิวหญ้า ค่ะไอศกรีมนมสด เยี่ยมเลย ครับก็จะมีม้าบอลลูนเรือ ATV ขับเบลบริการนักท่องเที่ยวนะครับ ก็มาอุดหนุนนะครับ มาเที่ยวชมงานเกษตรได้นะครับที่งานเกษตรมช.เนาะตัวเองเป็นไงบ้างสนุกไหม โนเบลน่ารักมากเลยเห็นไหมแม่ให้กำลังใจอยู่ด้านล่าง พระอาทิตย์เริ่มหลบหลังเมฆแล้ว นาร่าว่าจะดูเองหนูจะคันนะลูก หนูจะคันนะคะสวยไหมล่ะ
จะคันนะบางเงี้ยมันจะคันลูก สวยไหม สวยสิ สวยเนาะ นักท่องเที่ยวมาเต็มเลยมีถ่ายรูปด้วย นั่งขี่ม้าอย่างนี้มาถ่ายรูปนี้สวยดีเนาะ เป็นไงบ้างลูก ชอบจับกบกับเรานารารู้ไหมว่าม้าตัวที่นาราขี่เมื่อกี้ชื่ออะไร ลืมชื่อไปแล้ว ขี่ม้าแล้วลืมชื่อมันได้ชื่อโนเบลลูกมันชื่อโนเบล พรุ่งนี้ล่ะพ่อจะยังจำได้อยู่ป่ะ พรุ่งนี้พ่อก็จำได้ ชื่อมันเรียกง่ายใจโนเบลฮะสุก พรุ่งนี้ล่ะพ่อจะจำได้เลย จำได้หมดเลยแหละจำได้ทุกวัน ไป เรากลับบ้านกันไหมลูกจำปีน่าจะคิดถึงแล้วล่ะลูก ใช่แล้วริมสระนี้ก็จะมีพวกร้านอาหารไงแม่บูธอาหารไปบริการนักท่องเที่ยว บริเวณรอบสระจะมีพวกบูธอาหารนั่นละเดินไกลๆระวังตกน้ำนะลูก ตอนเย็นตอนแรกพ่อจะไปถนนคนเดินแต่ว่าแม่ ก็พรุ่งนี้มีคนทำมันนี่ไม่เหรอ ใช่ มาตอนเย็นๆหลังจากนั้นก็ได้มั้ง ตอนเย็นพ่อก็พาตู่ไปเดินถนนคนเดินมันเสาร์ ก็วันนี้วันเสาร์แม่วันนี้วันเสาร์ นี่เป็นฮันโกลูกชิ้น ลูกชิ้นเบทาโกเหรอ ว่าเขายังไม่มา อ๋อบูธเขายังไม่ได้เปิดไงนี่ร้านอาหาร The View Village แม่เขามีขาหมูขายนี่เลยนะเห็นปะ เดอะวิว ซื้อไปเลยไหมซื้อกลับบ้านไปเลยไหมสิซื้อไปกินที่บ้านก็ได้นะ ใช่ก็อยากกินขาหมูที่บ้าน สวยดีอะ ไส้ย่างแม่มาไส้ย่างแม่จะมาหรือยัง จะกินไส้ย่างเหรอเราอ่ะ เดี๋ยวไปดูขาหมูกันดีกว่า พ่อหนูบอลละบอลน้ำแดงกระเดียวบอลลงแล้วมีสั่งไปแล้วครับ ขาหมูทอดกรอบ ว้าว ของกู๊ดวิวนี้ แต่ว่าถูกที่ร้านถูกกว่า 50ไม่ถูกกว่า 30 เปิดกล่องให้ดูหน่อยว่าเป็นไงบ้างเปิดกล่องเป็นไงบ้าง อ่ะแต่นั้นแต่ ลูกขาหมูนะครับร้านประจำกู๊ดวิววิล อ เลจ ร่อย วิววิลเลจนะ จริงๆอะต้องดูเชียร์บอล อาหาร อร่อย เชียร์บอลเหรอ ไม่ต้องเชียร์แล้วตกรอบไปแล้ว แล้ว โอเคครับ เดี๋ยว มั่นใจว่าอร่อยแน่นอนนะครับ เพราะว่าทานบ่อย ไงก็ขอบคุณนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมอะไรนะครับ อย่าลืมอะไรนะลูก อย่าลืม กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง โอเค ขอบคุณนะครับ ขอบคุณค่ะ เขาไม่ได้ทำขนมนะครับ อันนี้เขาตีกลองนะครับ คือน้องจอด